ตอนแรกองลีไม่เอานะองลียอมรับว่าองลีกลัวมากเราต้องไปร้องเพลงอ่ะเราต้องไปเต้นด้วยนะเราต้องไปเล่นดนตรีอะไรเงี้ยแบบโหมันแบบมันแย่มากสำหรับองลีแบบแพนิคอ่ะโดนหม่าสอนมาถึงว่าโอกาสทุกอย่างมันมีแค่ครั้งเดียวแล้วยิ่งโอกาสแบบนี้มันมีน้อยมากๆเลยสำหรับทุกคนอย่างเงี้ยถ้าสมมติเรามีโอกาสนั้นแล้วว่าเรากลัวแค่ไหนเราลองหน่อยก็ได้มันไม่เสียหายใช่ครับสวัสดีครับอองลีสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Good Night Sunday ดูรายการมาบ้างไหมองลีเคยดูเทปพี่เจษครับ ก่อนอื่นคุยก่อนครับวันนี้ทำอะไรมาบ้างก่อนอันนี้องลีมีไปงานหนึ่งมาไม่หนักมากไม่หนักมากใช่ง่วงนิดหน่อย ช่วงนี้อองลีทำอะไรอยู่บ้างถ้าจริงๆคือช่วงนี้กำลังเตรียมสำหรับการปล่อยเพลงใหม่ครับครับผมก็เพิ่งอัดเสียงมาด้วยอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ต้องซ้อมสำหรับงานคอนเฟสต่างๆใช่ครับแล้วก็รวมถึงแพลนสำหรับคอนเสิร์ตปีนี้ด้วยเพราะปีนี้มีคอนเสิร์ตครับแล้วเรียนล่ะเรียนของโรงเรียนเนี่ยที่จริงเอาเนี่ยเรียนเป็นออนไลน์คอร์สแทนแล้วใช่ครับก็เลยจัดสรรเวลาง่ายมากขึ้นใช่ครับฮ็อบบี้อื่นๆงานอดิเรกอื่นๆทำอะไรอีกมาช่วงนี้อินอะไรอยู่อีกมาช่วงนี้องลีอินเล่นเกมกับดิฟรถครับดิฟรถคืออะไรครับรถดิฟจริงเหรอใช่มันไปยังไงไปมายังไงถึงไปชอบดิฟรถเอาส่วนตัวเนี่ยชอบรถอยู่แล้วก็ชอบเล่นเกมแข่งรถชอบดูหนังพวกแนวแข่งรถอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบได้มีโอกาสไปดิฟรถแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากอะไรเงี้ยครับชอบติดใจเลยอยากแบบสานต่ออยากสานต่อโอเคเข้าเรื่องดีกว่ารายการมันจะคุยเรื่องความฝันตั้งแต่ช่วงเด็กๆอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าตอนเด็กอองลีเป็นเด็กประมาณไหนตอนเด็กอองลีน่าจะที่จริงอ่ะอองลีเป็นเด็กที่มีความฝันเยอะมากแล้วก็แต่ถ้านับด้วยนิสัยอองลีเป็นคนเด็กเงียบๆครับแบบว่าดื้อเงียบเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยจะไม่ต้องการเด็กคนอื่นมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยแล้วพาที่โรงเรียนล่ะเป็นยังไงอองลีพาที่โรงเรียนก็จะเป็นเด็กintrovert แต่ก็จะมีแก๊งของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วพอเราอยู่ในแก๊งแล้วเราแบบรู้สึกสบายใจเราก็จะกลายเป็น extrovert ใช่ครับ extrovert เฉพาะกับเพื่อนในกลุ่มใช่เพราะกับเพื่อนในกลุ่มใช่พอแบบไปข้างนอกปุ๊บติ่มเลยแต่ว่าเจอคนอื่นปุ๊บหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมีพาร์ทของกิจกรรมแม้ตอนอยู่โรงเรียนหรือว่าไม่ชอบกิจกรรมเพราะเป็น introvert อะไรเงี้ยที่โรงเรียนเป็นเด็กกิจกรรมมากนะครับอย่างโรงเรียนก็จะมีพาร์ทของดรัมเมเยอร์อะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนก็เป็นดรัมเมเยอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็แบบพาร์ทแสดงตามเฟสทีฟต่างๆแบบงานฮาโลวีนคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไปเต้นก็จะได้ขึ้นการแสดงอยู่บ่อยๆกับที่โรงเรียนใช่ไหมซึ่งชอบไหมกับการแสดงออกชอบนะครับองลีรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเพราะว่าทำกับเพื่อนด้วยครับเราไม่ได้ทำคนเดียวเราทำกับเพื่อนแล้วแบบมันแฮปปี้มันมีความสุขมันได้เป็นคุณภาพทำกับเพื่อนนอกจากการเรียนหนังสือนอกจากการเล่นเกมแล้วเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้องลีว่ามันเป็นคุณภาพทที่ดีอะไรใช่จำได้ไหมว่าถ้าช่วงเด็กๆเลยอะเวลาผู้ใหญ่ถามว่าอยากเป็นอะไรอองลีตอบเขาไปว่าอะไรถ้าตอนแบบเด็กๆที่จำได้เลยนะครับเอาเป็นว่าทุกคนน่าจะต้องตอบว่าหมอเอาว่าเด็กทุกคนน่าจะมีความฝันว่าโตมาอยากเป็นหมออะไรเงี้ยครับก็ตอบหมอไปแล้วก็พอโตขึ้นนิดนึงเอาอยากเป็นนักธรณีวิทยาครับเดี๋ยวนะจากหมอเนี่ยคือสมมติว่าอยากเป็นหมอบอกผู้ใหญ่ไปตามความคิดเด็กแหละนะเราเห็นหมอเท่อะไรเงี้ยเห็นตำรวจเท่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะตอบไปประมาณนั้นซึ่งตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าเป็นหมอต้องทำยังไงแค่รู้สึกว่าเท่ดีได้รักษาคนป่วยอะไรอย่างนี้ถูกไหมในความคิดเด็กใช่ครับแล้วมันไปเป็นนักธรณีวิทยาจากอะไรอ่ะจากที่องลีดูหนังไดโนเสาร์ครับใช่องลีดูหนังไดโนเสาร์ปุ๊บองลีก็แบบอยากเรียนรู้เรื่องของแบบซากสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยสนใจเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเลยป่ะในตอนนั้นหมายถึงว่านอกจากเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมหลักที่ทำตอนนั้นน่ะไม่ใช่แค่เรื่องเดียวครับมีอีกเรื่องนึงครับก็คือองลีเล่นรูบิกด้วยใช่แล้วก็เคยเปิดช่องเล่นรูบิกด้วยครับแบบรีวิวรูบิกอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นจริงจังเหมือนกันนะครับ
เอาเนี่ยต้องยอมรับว่าเอาเนี่ยเป็นคนที่เวลาเรียนหนังสือที่โรงเรียนจะเขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ท้ายสุดเสมอเพราะว่าเราจะเน้นกิจกรรมเราจะเน้นกีฬาเราจะเน้นอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบหาหลายๆอย่างทำแล้วช่วงนั้นก็มีรูบิกด้วยมีเรื่องไดโนเสาร์ด้วยอะไรเงี้ยครับที่แบบทำคู่กันไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีเล่นกีฬาด้วยใช่ช่วงนั้นเล่นกีฬาอะไรอยู่บ้างเล่นบอลครับเล่นบอลแล้วกิจกรรมที่ทำกับโรงเรียนอะพวกการแสดงออกอะไรเงี้ยอองลีมาซึมซับมันตอนไหนของนี่น่าจะช่วงมัธยมจริงๆเอาเนี่ยทำตั้งแต่เด็กแล้วนะครับของกิจกรรมโรงเรียนถ้าสมมติว่ามีให้ถ่ายอะไรหรืออะไรเงี้ยเอานี่ก็เต็มใจไปก็เต็มใจไปใช่ครับในขณะที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองก็เป็น introvert แต่ก็สามารถทำได้ครับทำแบบเงียบๆแปลว่าอะไรหมายถึงว่าไปปุ๊บไม่คุยกับใครถ่ายปุ๊บแล้วกลับห้องเรียนอะไรใช่เป็นดรัมเมเยอร์ก็ไม่ต้องพูดกับใครแต่ตอนนั้นนะต้องพูดแล้วแหละใช่ครับแต่ว่าตอนเด็กๆถ้าสมมติมีไปถ่ายอะไรเงี้ยก็จะแบบไปเงียบๆอะไรเงี้ยไม่ทักใครไม่อะไรกับใครไม่ทักเด็กคนอื่นอะไรเงี้ยถ่ายปุ๊บแล้วกลับห้องโอเคซึ่งแปลว่าช่วงเปลี่ยนผ่านของความชอบอะเริ่มเพิ่มมากขึ้นตอนเข้ามัธยมปะองค์นี้ว่าใช่ด้วยครับด้วยเพื่อนใหม่ๆด้วยเราโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่ตอนนั้นเริ่มเฟดจากกิจกรรมเดิมไปเจอกิจกรรมใหม่เป็นอะไรบ้างอองลีถ้าชัดสุดคือจากบอลองลีไปเล่นบาสแทนครับใช่ครับเพราะว่าบอลเนี่ยองลีเลิกเล่นอันนี้อาจจะฟังดูไม่ make sense เท่าไหร่แต่องลีเป็นเล็บขบก็เลยเลิกเลยไม่เล่นเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกก็แบบถ้าเราไม่เล่นบอลเราจะเล่นอะไรดีแล้วเผอิญว่าพอเราขึ้นมัธยมเราเห็นรุ่นพี่เล่นบาสอะไรเงี้ยแล้วเป็นช่วงที่แบบโอ้โหสมัยนั้น NBA กำลังแบบบูมมากในไทยอะไรครับก็เลยไปหันไปเล่นบาสแทนใช่ครับแต่องลีไม่เคยมีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาแบบทีมชาติบาสอะไรเงี้ยแค่ชอบเล่นเป็นฮ็อบบี้อะไรครับแต่มันเริ่มมีความฝันเกี่ยวกับด้านนี้แหละครับที่จริงด้านนี้ก็มีตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่ด้านนี้ก็เริ่มชัดขึ้นเพราะว่าเหมือนในตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ยคุณแม่ก็พาไปเยอะมากครับมีไปถ่ายโฆษณาเดินแบบมีไปแคสตามโมเดลลิ่งต่างๆเลยครับผมแล้วก็ได้เล่นซีรีส์เรื่องนึงอะไรครับมีงานไหนที่เราจำได้ไหมตอนช่วงเด็กๆที่เป็นงานที่แบบงานนี้จำได้ประทับใจอะไรเงี้ยมีงานนึงครับเป็นเกี่ยวกับน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อนึงอะไรเงี้ยตรงนี้ไปถ่ายที่เกาะอะไรสักอย่างนึงคือรู้สึกแฮปปี้มากเพราะว่ามันเป็นการถ่ายนอกสถานที่ครั้งแรกปกติเราจะถ่ายในสตูดิโออะไรเงี้ยอันนี้มันดูเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จำได้เลยองค์นี้กลัวเป็นคนกลัวจิ้งจกมากองค์นี้เจอจิ้งจกในห้องน้ำแบบโหเต็มมากแบบภาพนั้นยังติดตาอยู่เลยอะไรเงี้ยองค์นี้เลยต้องแบบเรียกมาให้มาอาบน้ำให้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอันนี้คือสิ่งที่จำได้ว่าใช่เกิดขึ้นจากตอนที่ทำงานถูกไหมแล้วภาพมันมาชัดตอนไหนอองลีว่าตัวเองอะเริ่มชอบวงการบันเทิงหรือว่าชอบแบบในงานแบบเอนเตอร์เทนถ้ามาชัดจริงๆน่าจะช่วงม.ปลายครับมันอาจจะปูมาเรื่อยๆด้วยแหละครับตั้งแต่แบบทำตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเพราะเราซึมซับมาเนาะใช่ครับแล้วก็ด้วยความที่ช่วงม.ปลายเป็นช่วงที่เราต้องคิดแล้วว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรดีอะไรพอดีว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่K-pop มันมาด้วยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบมี motivation แล้วก็มีความฝันเกี่ยวกับด้านนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้จุดพลิกผันที่บอกว่ามันจะต้องเริ่มเข้ามหาลัยแล้วตอนนั้นอองลีคิดว่ายังไงจะไปทางไหนอะไรยังไงช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงม.5 ครับผมม.5 แบบต้นๆอะไรเงี้ยพอดีกับตอนที่ The Brother เขาเปิด audition พอดีตอนแรกเราก็เครียดอยู่แหละครับว่าม.5 จะจบแล้วม.6 แล้วอะไรเงี้ยเรายังไม่มีความฝันอื่นเลยที่เราอยากจะทำในมหาลัยแบบไม่รู้เลยว่าคณะไหนที่เราอยากทำด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นที่เริ่มเข้าไปออดิชั่นมันเริ่มจากอะไรอองลีมันเริ่มจากค่ายเก่าของเนี่ยครับของเขาส่งให้ไปออดิชั่นเพราะเขาเห็นอะไรเงี้ยเขาเลยลองไปดูไหมอะไรเงี้ยที่จริงเขาส่งไปหลายค่ายมากช่วงนั้นใช่ครับแล้วก็มี The Brother ค่ายนึงอะไรเงี้ยก็ไปออดิชั่นปุ๊บแล้วก็ตอนแรกองลีไม่เอานะองลียอมรับว่าองลีกลัวมากเพราะว่าด้วยความที่ introvert ด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติมันเป็นแบบ casting โฆษณาอะไรเงี้ยมันไม่ต้องแสดงความสามารถเยอะขนาดนั้นแป๊บเดียวมันก็จบแป๊บเดียวมันจบไปใช่ครับอันนี้คือเราต้องไปร้องเพลงอ่ะเราต้องไปเต้นด้วยนะต้องไปเล่นดนตรีอะไรเงี้ยแบบโ
โหมันแบบมันแย่มากสำหรับองลีแบบแพนิคอะองลีแบบแต่ก็รีบไปแล้วก็รีบกลับเหมือนเดิมครับแบบเตรียมเรียกว่าอะไรเตรียมเพลงไป1เพลงร้อง1เพลงเต้น1เพลงแล้วก็กลับเลยเพื่อโชว์ให้เขาดูในวันออดิชั่นรอบแรกถูกไหมที่ต้องไปเจอพี่ๆเขาฮะซึ่งอันนั้นอะในโมเมนต์ที่องลีรู้สึกว่ายังกลัวกับสิ่งนี้อยู่อะแต่ทำไมถึงกล้าที่จะไปลองออดิชั่นดูโดนหม่าสอนถึงว่าโอกาสทุกอย่างมันมีแค่ครั้งเดียวแล้วยิ่งโอกาสแบบนี้มันมีน้อยมากๆเลยสำหรับทุกๆคนอย่างเงี้ยถ้าสมมติเรามีโอกาสนั้นแล้วว่าเรากลัวแค่ไหนเราลองหน่อยก็ได้มันไม่เสียหายใช่ครับแล้วก็ไม่ต้องสนว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยม้าบอกนะว่าอย่างน้อยมีม้าที่ยังซัพพอร์ตอยู่ใช่วันนั้นในห้องเกิดอะไรขึ้นบ้างในห้องออดิชั่นโอ้หลายอย่าง หลายอย่างเลยแต่อย่างหนึ่งที่ต้องนี้จำได้คือพี่ๆกรรมการทุกคนเขาใจดีมากครับเขาพูดโอเคเขาไม่ได้ทำให้เรากลัวเพิ่มอะครับเขาให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับการแบบ first impression สำหรับการ audition อะไรเงี้ยคิดว่าตัวเองทำได้ดีป่ะตอนนั้นไม่ครับทำไมอะเต็ม10วันนั้นคิดว่าให้คะแนนตัวเองก่อนไม่ต้องเอาณวันนั้นนะไม่ต้องมองวันต่อไปเอาวันนั้นนะเอาวันนั้นเลยใช่ไหม10เลยเห็นป่ะอยู่ในวันนั้นมันก็ต้องรู้สึกว่าทำเต็มที่ป่ะ10เลยวันนั้น10วันนี้มองกลับไปไม่ถึง5เลยซ้ำอะทำอะไรบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อยดีก็มีร้องเพลงครับมีร้องเพลงดีดกีตาร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเต้นโอ้โหตอนนั้นนี่โคตรมั่นใจเลยว่าเต้นแบบสวยมากอะแปลว่าวันนี้กลับไปดูคือมันตลกตัวเองถูกป่ะโอ้โหแบบแขนเหมือนปลาหมึกอะพี่แบบอะไรก็ไม่รู้ว่าขาเหมือนปลาหมึกอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องก็แบบต้องทนฟังอะใช่เอานี้แอบสงสารเหมือนกันนะกรรมการแปลว่าคือที่พี่ถามอะเพราะว่าอยากรู้ว่าแปลว่าวันนั้นอะอองลีก็น่าจะคิดว่าได้ทำเต็มที่แล้วแหละใช่ทำเต็มที่ถูกไหมทิ้งระยะนานไหมกว่าเขาจะฟีดแบ็กกลับมาไม่นานครับไม่นานประมาณวัน2 วันอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราจำไม่ผิดเอานี้ไม่แน่ใจว่าวันนั้นอะที่ไปอะเขาจะตอบกลับมาตอนกลางคืนเพื่อที่จะให้ไปเวิร์กช็อปอีกวันหนึ่งเลยแล้ว2-3 ทุ่มก็ยังไม่โทรมาอะไรเงี้ยเราเลยบอกมาพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วไม่ต้องลาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เกิน30 นาทีมาเปิดประตูเข้ามาปุ๊บอองลีเนี่ยเขาโทรมาแล้วไปไหมอะไรพวกเนี้ยบอกไม่เอาอะคือตอนแรกใจมันคิดว่าไม่ได้เราก็พร้อมจะไปเรียนแล้วมาบอกไม่ไปอะไปหน่อยมันก็นั่งคิดสักพักนึงไปก็ได้ซึ่งเอาหนิว่าวันเวิร์กช็อปอะน่ากลัวกว่าวันออดิชั่นอีกเกิดอะไรขึ้นบ้างวันเวิร์กช็อปนี่มันเหมือนคัดจาก1,000 กว่าคนเหลือ60หรือ40 คนมั้งครับไม่แน่ใจถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยครับก็จะมีการพูดคุยกันครับเจอกับเพื่อนๆอะไรพฤติกรรมกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีพาร์ทของการเต้นด้วยเหมือนกันพาร์ทของการร้องเพลงด้วยเหมือนกันเจอคุณครูคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้แต่ละคนมาเขาเรียกว่าเล่าประสบการณ์ในด้านนี้ด้วยเหมือนเช็คสกิลใช่ครับเหมือนเช็คสกิลไปด้วยเช็คสกิลเพื่อเขาจะได้เอาไปปรับพื้นฐานต่างๆในรายการเหมือนวันเวิร์กช็อปเนี่ยเป็นเหมือนวันที่เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากคุณครูเพื่อที่เราจะไปออดิชั่นรอบสุดท้ายซึ่งกลับมารอบนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกว่าเอาไงยังอยากไปต่อไหมหรือว่าวันนั้นกลับมาก็รู้สึก50-50อยู่วันนั้นที่จริงองลีกลับมาองลีรู้สึกว่าองลีอยากไปต่อครับทำให้มันเต็มที่เลยอย่าไปกลัวเลยอะไรเงี้ยใช่ครับลองดูเนาะลองดูแต่ที่จริงมันก็แอบกดดันอยู่ข้างในลึกๆนะครับแต่ก็แบบเต็มที่ดูอะไรพอหลังจากผ่านช่วงนั้นมาอองลีได้เข้าสู่ The Brother จริงๆแล้วเป็นไงบ้างก็รู้สึกดีใจนะครับตอนนั้นอองลีแบบว่าไม่เคยคิดว่าจะได้เข้ามาในรายการเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เก่งขนาดเลยอะไรเงี้ยแต่เขาเรียกว่าอะไรเพราะตอนนี้อองลีมองย้อนกลับไปอองลีคิดว่าเขาจะเห็นอะไรในตัวอองลีก็ได้ใช่เหนื่อยป่ะช่วงนั้นช่วงแรกไม่เหนื่อยมากครับช่วงแรกไม่เหนื่อยมากแต่พอเหมือนเข้ามาในรายการสักพักนึงเนี่ยมันติดปัญหาของโรคระบาดโควิดช่วงนั้นเหนื่อยมากเหมือนเราต้องซ้อมทุกวันแล้วเราไปสถานที่จริงไม่ได้ครับ
เราต้องเต้นอยู่ที่บ้านซูมกับคุณครูอะไรเงี้ยครับซ้อมกับคุณครูอะไรเงี้ยก็ต้องทำเองทุกอย่างโดยที่ไม่มีแบบโคชชิ่งตัวต่อตัวจริงๆอะไรเงี้ยมันเลยแบบเรียนรู้ได้ช้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาความรู้เองเพิ่มด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งอองลีอ่ะไม่ได้เรียนเต้นเรียนร้องมาตั้งแต่เด็กถูกปะ ไม่เลยครับ ไม่มีสกิล ไม่เลย การเรียนมาเลยถูกไหม ไม่มีเลยครับ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการอยู่ใน The Brother สำหรับอองลีคืออะไรอองลีคิดว่า ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่องของลำดับครับ อืม เหมือนพอผ่านมาช่วงหนึ่งมันมีกฎมาใหม่ว่าเราจะมีการแข่งขันลำดับกันอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเลยว่าถ้าลำดับ1 ถึง 6เนี่ยจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินอะไรเงี้ยโอ้ตอนนั้นคือเครียดมากแบบว่าทำยังไงดีให้เราแบบอยู่1 ใน 6ให้ได้ แล้วทำยังไงถ้าสมมติว่าเราอยู่1 ใน 6จะไม่โดนเขาเรียกว่าอะไรจะไม่หลุดจาก1 ใน 6อะไรเงี้ยครับตอนนั้นคือแบบเครียดมากกับเรื่องนี้ครับใช่มันยากมากครับ ระหว่างทางอะอองลีที่อยู่ใน The Brother เนาะตอนนั้นอะถ้าอองลีมองเอาตัวเองไปอยู่วันนั้นนะที่อยู่ The Brother อองลีมองภาพตัวเองว่าจะเป็นยังไงปลายทางของเรื่องนี้อองลีได้คิดไว้ไหม เอาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ manifest บ่อยมากครับก็พยายาม manifest ว่าเราจะเป็น boy group นะ แล้วคิดกับตัวเองว่าเราจะเป็น boy group ถึงแม้ว่าเราจะแพ้ แต่เราก็จะเป็นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกลับมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ก็คือพยายามทำมันให้ได้อองลีเคยคิดเปล่าว่าจากเด็ก introvert อะทำไมถึงยิงเป้าไปที่ว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วจะไปเป็น boy group ให้ได้ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ introvert extrovert ครับเอาลินคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เอาลินรักด้วยแล้วอยากทำด้วยไม่ว่าเอาลินรู้สึกว่าถ้าสมมติเราเป็น introvert แต่เราชอบที่จะทำหรือว่ามันข้ามความ introvert ได้ใช่ แล้วก็ทำมันได้อย่างเต็มที่ ใช่โดยที่ไม่ฝืนใช่ พี่อยากรู้ว่าตอนจบของ The Brother แล้วเราได้เป็นหนึ่งในสมาชิก ครับผม รู้ความรู้สึกเป็นไงบ้างทำมาจนสุดทางแล้ว ตอนน้องนี้แบบไม่เชื่อว่าน้องได้เป็นหนึ่งในสมาชิกนะแล้วเดี๋ยวเราจะทำอันนี้น้องนี้แบบดีใจมากแล้วน้องนี้ก็คุยกับเพื่อนทุกคนเลยว่าเอ้ยกูได้เป็นอันนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเรามาถึงจุดที่เราเคยฝันว่าเราอยากเป็นบอยกรุ๊ปแล้วอะไรเงี้ยพอเราได้มาเป็นบอยกรุ๊ปแล้วความฝันของเราอันนึงก็ติ๊กเหมือนแบบบัคเก็ตลิสต์อันนึงอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นเรายังมองภาพไม่ออกว่ามันเป็นไงเพราะว่าอย่างเมืองไทยเราก็แบบไม่ค่อยมีบอยกรุ๊ปช่วงนั้นด้วยอะไรเงี้ยช่วงแบบต้น2020อะไรเงี้ย2021เราก็ไม่แล้วเราก็คิดว่ามันคงแบบไม่ได้ถึงกับขนาดเกาหลีหรอกมั้งอะไรเงี้ยเราเลยแบบรอดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราเลยไม่ได้มองภาพใหญ่ขนาดนั้นแต่เคยมองว่าอยากมีคอนเสิร์ตครับแต่ก่อนหน้านั้นก็คือมันต้องเกิดซิงเกิลเดบิวต์ก่อนใช่ครับเป็นไงบ้างกับซิงเกิลเดบิวต์ซิงเกิลเดบิวต์นี่ทำนี่เจ็บใจมาแล้ว เจ็บใจมากเลยนะคือพอต้องท้าความก่อนว่าพอเราได้เป็นสมาชิก Proxy ครับก็เริ่มตั้งชื่อวงขึ้นมาตั้งชื่อวงเสร็จแล้วแล้วก็เขาเรียกว่ามีแพลนสำหรับเพลงแรกเดบิวต์ซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยครับก็อัดเรียบร้อยแล้วถ่ายมีเรียบร้อยแล้วด้วยแต่ทีนี้เหมือนช่วงนั้นมันอยู่ดีมันกลับมาระบาดหนักกว่าเดิมโควิดใช่ก็เลยต้องพักโปรเจกต์ไปพักเป็นปีเลยครับแบบเกือบปีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในช่วงเวลาที่พักอะเราซ้อมเพลงเนี้ยวันละหลายรอบมากตั้งแต่เช้าจนกลางคืนอะไรเงี้ยครับซ้อมอยู่เพลงเดียวชน Muscle Memory มันเลย คือปิดตาน่าจะเต้นได้หรือว่าช่วงนั้นไม่ชนกันแล้วว่าปิดตาคือเต้นไม่ชนกันละใช่แบบว่าซ้อมอยู่แค่เพลงเดียวเพลงนั้นเพลงเดียวแล้วก็ท้อครับเอาจริงท้อมากเหมือนมันไม่มีแพลนว่าจะปล่อยเมื่อไหร่เราถามผู้ใหญ่ว่าจะปล่อยเมื่อไหร่ครับอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วเป็นช่วงที่องลีแบบเราพยายามไปเพื่ออะไรเงี้ยใช่ตอนนั้นองลีแบบว่าองลีแบบหนักเลยแบบว่า emotional breakdown มากๆใช่ครับองลีไม่แฮปปี้เลยกับการมาซ้อมอ่ะใช่เพราะว่ามันไม่เห็นปลายทางมันไม่เห็นภาพอะไรเลยมันไม่เห็นปลายทางด้วยแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่มันจะยุบวงสูงกว่าที่จะปล่อยเพลงอีกหรอใช่ครับเพราะว่าโอ้โหช่วงนั้นแบบเป็นช่วงที่ระบาดหนักมากเราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาดีเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเศรษฐกิจก็แย่ด้วยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าปล่อยออกไปปุ๊บมันจะคุ้มกับค่าลงทุนหรือเปล่า
มันท้อถึงขั้นไหนอะอองลีระหว่างที่รอปล่อยซิงเกิลเนี่ยอองลีไม่เล่นกับเพื่อนเลยครับอองลีมาเพื่อซ้อมแล้วกลับบ้านเลยกินข้าวก็ไม่กินด้วยใช่ครับไม่อยากเจอใครเลยอยากที่จริงเอาจริงๆนะอยากอยู่แต่บ้านก็มีรอบนึงที่แบบมานั่งล้อมวงกันแล้วคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่แค่อองลีคนเดียวแบบถามทุกคนเลยว่าช่วงนี้ทุกคนเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบยังโอเคอยู่ไหมกับสิ่งที่เราทำอยู่ยังไหวอยู่ไหมอะไรเงี้ยอองลีก็เล่าส่วนของนี้ไปทุกคนก็เล่าส่วนของตัวเองไปวันนั้นนะหลังจากวันนั้นก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอองลีก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะบิวตัวเองกลับมามันคือเพื่อนก็ช่วยด้วยครับเพื่อนแบบต้องขอบคุณเพื่อนมาต้องขอบคุณพ็อกซี่มากอะแบบถ้าไม่มีพ็อกซี่ก็ไม่รู้ว่าใครจะแบบพาอองลีกลับขึ้นมาได้สมมุติว่าเราอยู่ประมาณปีหนึ่งตอนนั้นพอได้แพลนแล้วว่าซิงเกิลเนี้ยจะได้ปล่อยละเป็นไงบ้างเอาจริงอองลีก็ยังแบบยังรู้สึกไม่ดีอยู่แต่แค่รู้ว่าเราจะได้เดบิวต์แล้วอันนี้ก็ดีใจครับให้ทุกคนเห็นว่าอันนี้คือวง Proxy นะเรามี6คนนะอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้ก็ดีใจครับใช่แล้วก็ตื่นเต้นด้วยอะไรเงี้ยจนซิงเกิลแรกได้ปล่อยออกไปเดบิวต์ในนาม Proxy ครับกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า Crazy Love ครับCrazy Love เป็นไงบ้างฟีดแบ็กตอนนั้นเอาตอนนั้นนะวันนั้นที่เห็นฟีดแบ็กจากแฟนๆวันนั้นเนี่ยสำหรับอองลีถือว่าเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ยแบบ100-200อะไรเงี้ยดีใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วที่จริงวันนั้นเรามีเขาเรียกว่าเดบิวต์สเตจนะครับผมใช่เหมือนโชว์เคสอย่างเงี้ยเนาะโชว์เคสใช่ครับก็มีคนมาดูสำหรับอองลีก็ถือว่าเยอะแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอองลีมือสั่นเลยอะก่อนขึ้นแสดงครับแล้วก็ร้องไห้ด้วยบนเวทีอะไรเงี้ยเหมือนมันอัดอั้นนะครับที่จริงไม่ได้อยากร้องหรอกแต่มันออกมาเองใช่มันเกิดจากความตื้นตันด้วยปะด้วยครับใช่ครับบรรยากาศแล้วก็ฟีดแบ็กวันนั้นน่ะมันช่วยให้อองลีแฮปปี้ขึ้นได้บ้างไหมจากความรู้สึกเดิมก็แฮปปี้ครับแฮปปี้เลยครับผมแต่มันก็ไม่ได้ recover สิ่งที่อองลีแบบสะสมมาเกือบปีอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอองลีเพิ่งมาหายจากแบบ emotional breakdown แบบจริงๆเลยน่าจะหลังคนไม่คุยไปที่ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบที่ก่อนหน้านี้เราแฮปปี้ที่แบบเพลงปล่อยแต่เรายังไม่ได้แฮปปี้แบบตลอดเรายังมีแบบเราจะทำมันต่อจริงๆใช่ไหมหรือว่าที่ผ่านมาเรารอแค่นี้มันปล่อยแล้วเราก็จบอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วเราจะทำต่อเพื่ออะไรอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้ไหมคือมันกลัวมันกลัวไปแล้วใช่มันกลัวตอนนั้นอองลีฮิลตัวเองด้วยอะไรอยู่กับเพื่อนนี่แหละครับอยู่กับ Proxy จริงๆไม่มีอะไรเลยมีแต่ Proxy ครับใช่ตอนเด็กๆคุณแม่เปิดเรนให้ดูแล้วอองลีบอกว่าอองลีอยากเป็นแบบนี้จังอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาทำให้คนฟังแฮปปี้แล้วพออองลีทำมันเนี้ยทุกวันแล้วเห็นคนดูแฮปปี้มันเลยทำให้เราแฮปปี้แบบไม่รู้ตัวแล้วมันก็ทำ repeat อย่างเงี้ยทุกวันจนรู้อีกทีคือเฮ้ยอองลีเราดีขึ้นแล้วอะไรมันเหมือนเราได้สร้างความสุขให้เขาแล้วเขาก็สร้างความสุขกลับมาให้เราใช่ครับถูกไหมไปถึง Thunderdome วันที่รู้ว่า Proxy จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกที่ Thunderdome เป็นไงบ้างตื่นเต้นครับสำหรับเรามันเร็วมากเลยก็ยังแบบบอกใช่มันเร็วมากเลยมันเร็วมากบอกทุกคนอยู่ว่าโอ้มันเร็วจังมันเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอองลีจำบรรยากาศตอนขึ้นสเตจThunderdome ครั้งแรกได้ไหมว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนที่เตรียมตัวหลัง backstage โอ้โหแบบตื่นเต้นจัดอะครับเพราะว่าปากสั่นกับมือสั่นอองลีแพนิคอองลีชอบแพนิคเวลาแบบจะตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยิ่งได้ยินเสียงกรี๊ดข้างนอกแบบโหคนลุกสู้อะแบบว่าน่ากลัว มันน่ากลัวจริงๆครับแต่พอประตูอันนี้มันเปิดอะครับผมมันความกลัวทั้งหมดกับความตื่นเต้นทั้งหมดมันหายไปเลยครับจบจากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของ Proxy ซึ่ง Proxy เนี่ยมีเรื่องให้พี่เซอร์ไพรส์ได้ตลอดในพาร์ทของวงการ T-POP นั่นก็คือโปรเจกต์ซิงเกิลเดี่ยวตอนนั้นเป็นไงบ้างกับโปรเจกต์นี้ความรู้สึกเดียวกันเลยครับว่ามันเร็วไปวะ ใช่ครับแต่องลีคิดว่ามันเป็น
opportunity ที่ดีครับผม อืม เหมือนอยากให้คนรู้จักมุมของเรามากขึ้น นอกจากมุมของวงแล้ว อยากให้รู้จักมุมของเมมเบอร์ด้วยว่าถ้าสมมติว่าเมมเบอร์มีเพลงของตัวเองอะจะออกมาเป็นแนวไหน อืม ใช่ครับ วิธีการทำงานมันเป็นยังไงบ้างอองลีของการทำโซโล่ซิงเกิลของแต่ละคนเอาพาร์ทของอองลี พาร์ทของนี้ก็มีการพูดคุยตั้งแต่แรกครับว่าอยากจะทำเพลงแนวไหนอะไรเงี้ยครับมีการ brainstorm กันว่าอยากให้เพลงเป็นทิศทางไหนคนฟังอยากให้คนฟังรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับก็มีการคุยกัน แล้วก็มีการเรียกโปรดิวเซอร์มาคุยด้วยมาช่วยกันอะไรเงี้ยครับผมตอนแรกเรามีแพลนว่าเราอยากทำเป็นเพลงร็อกครับโดยส่วนตัวชอบเพลงร็อกมากแล้วก็อยากจะเล่นกีตาร์เองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยตอนแรกภาพแรกเลยนะครับผมแต่พอได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ด้วยแล้วโปรดิวเซอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอีกแนวหนึ่งที่ผมชอบอะไรเงี้ยก็คือแนวป๊อปเพลงช้าเพลงเศร้าอะไรเงี้ยครับผมพอมาเวทกันแล้วว่าตรงนี้ว่าถ้าสมมติไปทางเพลงช้าเพลงเศร้าอะไรเงี้ยครับมันน่าจะเข้าถึงผู้คนฟังได้ง่ายกว่ายากไหมในพาร์ทของการต้องอยู่คนเดียวในการทำซิงเกิลโซโล่ซิงเกิลในพาร์ทอองลีคิดว่ายากไหมครับสำหรับองลีถ้าสำหรับการทำงานนะครับผมไม่ได้ยากมากครับคือมันก็ยากอยู่ในระดับหนึ่งแต่มีทีมซัพพอร์ตที่ดีอย่างพ็อกซี่ก็ช่วยกันฟังของแต่ละคนที่จริงอะไม่ได้ฟังหมดนะครับคือเขาไม่ให้ฟังด้วยซ้ำแต่แอบมาฟังกันเอง ใช่ฉันได้รู้ความลับจากทีปอมเยอะมากจากรายการนี้นะครับคือเขาบอกว่าไม่อยากให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ยจะได้เซอร์ไพรส์แบบโอ้นี่เพื่อนเป็นงี้เรามีกลุ่มแยกส่งฉ่ำคือพี่เข้าใจนะหมายถึงว่าตัวเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าเนี่ยดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแต่ละคนก็ส่งมาเพื่อนฟังให้หน่อยดิอะไรเงี้ยท่อนนี้รู้สึกว่ามันแปลกวะอะไรเงี้ยก็ช่วยกันฟังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ฟังแล้วเนี่ยพ็อกซี่มันก็คอยซัพพอร์ตกันตลอดอะไรเงี้ยพาร์ทของการทำเพอร์ฟอร์แมนซ์ละอองลีปกติขึ้นกับเพื่อนอีก5 คนอันเนี้ยต้องขึ้นคนเดียวเป็นไงบ้างขึ้นคนเดียวรู้สึกกดดันครับรู้สึกพวกแบบแพนิคแอทแทคมันจะกลับมาละใช่คือเหมือนพอเราทำกับเพื่อนพ็อกซี่มาเป็นปีๆอะครับผมพูดเหมือนนานเลยแบบปีกว่าๆแล้วกันครับพอเราต้องขึ้นไปคนเดียวมันไม่ใช่เซฟโซนนะครับเพราะเราอยู่กันมาเนาะใช่แบบขึ้นไปปุ๊บก็จะแบบมีอีก5 คนคอยแบบคุยด้วยคอยทำแบบเหมือนพยุงกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่พอคนเดียวปุ๊บเราต้องแบบยืนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับสิ่งที่พี่เซอร์ไพรส์ขึ้นไปเรื่อยๆก็คืออาทิตย์ที่แล้วพี่ได้เห็นข่าวว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่งใช่ครับในสถานที่ที่ใหญ่ขึ้นมากๆเป็นที่ที่ศิลปินทุกคนอยากไปขึ้นนั่นก็คือ Impact Arena ใช่ครับเป็นไงบ้างกับสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกเราว่าเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact นะฟีดแบ็กของเราเป็นไงตกใจครับตกใจมากวันนั้นเหมือนมีประชุมสายครับประชุมเรื่องอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอยู่ดีเขาแบบพูดขึ้นมาว่าน้องคิดว่าไงถ้าสมมติปีนี้จะมีคอนเสิร์ตแล้วจัดที่ Impact ทุกคนเงียบอะแล้วเขาเลยต้องพูดว่าฮัลโหลอีกรอบหนึ่งใช่แล้วก็แบบตกใจมากครับเขาเลยถามว่าอยากมีไหมพวกเราตอบอยู่แล้วว่าอยากมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเซสชั่นการประชุมนั้นจบไปเรามาคุยกันเองว่าโอ้มันใหญ่มากเลยImpact นะอะไรเงี้ยพร้อมปะวะอะไรเงี้ยก็คุยแล้วเหมือนก็จะมี AR ของเราครับผู้จัดการก็มาคุยด้วยว่าถ้าจะมีอ่ะเราก็ต้องเต็มที่นะเราพร้อมที่จะเต็มที่หรือเปล่าเราพร้อมจะลุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันน่าจะเหนื่อยกว่าปีที่แล้วมากๆอะไรเงี้ยด้วยสเกลใหญ่ด้วยเราต้องทำให้มันแบบอลังกว่าเดิมอะไรเงี้ยพาร์ทของการโชว์ทุกอย่างอะไรครับ ทุกคนก็บอกว่ามาเหอะพี่ใส่เต็มที่เลยต้องรีพร้อมไหมพร้อมครับจากวันที่จะไม่ไปแล้วเดอะบราเธอร์วันที่บอกมาครับกับวันที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact ภาพของการเป็นศิลปินบอยกรุ๊ปของเรามันชัดมากๆอย่างมันก็ชัดในระดับหนึ่งมากๆครับผมแต่คือมันก็ยังมีเส้นทางให้เดินอีกเยอะมากๆเหมือนกันนะในพาร์ทของบอยกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตก็เป็นหนึ่งในความฝันเหมือนกันเลยแต่
มันก็จะมีความฝันอื่นๆอีกในพาร์ทของวงเหมือนกันใช่ครับก็ถ้าให้ตอบก็ชัดครับ แต่ยังมี ชัดได้กว่านี้ ชัดได้กว่านี้ ชัดได้กว่านี้มันมีความฝันที่ไกลไปกว่านั้นอีกเนาะสำหรับเราคอนเสิร์ตจะขายบัตรเมื่อไหร่ยังไงอองลี คอนเสิร์ตเริ่มจองบัตรได้วันที่14กันยายนนี้ครับผมที่ All Ticket ครับตอน 10 โมงครับไม่รู้ว่าเทปนี้ปล่อยก่อนอยู่แล้วปล่อยก่อนก็รบกวนฝากกดด้วยครับผมถ้าสมมติว่าใครไหวก็ไปดูพวกเรา Proxy ครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยก็จะเริ่มวันที่16พฤศจิกายนครับซึ่งตอนนี้ประกาศไว้1 รอบ1 รอบครับแล้วถ้าเพิ่มรอบทำไงเต้นน่าดูตกใจเลย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยถ้าเพิ่มรอบทำไงอ่ะถ้าเพิ่มรอบก็ซัดเหมือนเดิมใช่ป่ะใช่ย้อนกลับไปอองลีอันนี้เป็นคำถามที่พี่ถามน้องๆทุกคนเพราะว่าเวลาน้องๆที่เหมือนมีเส้นทางศิลปินเนาะมันมักจะมีจุดเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอองลีอย่างเงี้ยก็มีหลายจุดที่รู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วนี่คือสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยถ้าอองลีย้อนกลับไปเจอเด็กวันนั้นในตอนนั้นน่ะที่ปฏิเสธว่าจะไม่ทำสิ่งเนี้ยอองลีอยากบอกอะไรกับตัวเองอองลีก็จะบอกกับตัวเองว่าก็ลองดูมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วถ้ามันออกมาแย่มันก็แย่แล้วมันก็จะผ่านไปอะไรเงี้ยสุดท้าย2 กลุ่มใหญ่ๆที่พี่อยากให้อองลีพูดถึงกลุ่มแรกก็คือแฟนคลับละกันอยากบอกอะไรกับเขาบ้างที่เขาติดตามเรามาจนถึงวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปเจอกันในคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับผมอย่างแรกเลยต้องไหว้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตาม Proxy ตั้งแต่แรกเลยครับคือถ้าสมมติว่าไม่มี user ก็จะไม่มี Proxy ในวันนี้อองลีเชื่ออย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าไม่มี user เราจะไม่มี drive เลยครับ user support เยอะมากๆเลยsupport ก่อนที่จะมี Crazy Love อีกก่อนจะเดบิวต์อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ติดตามมาแต่แรกติดตามมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับคอยให้กำลังใจเราตลอดพวกเราอ่านข้อความแล้วเราก็เห็นข้อความที่แบบทำให้วันที่เราแย่เราดีได้เรามีเขาเรียกกำลังใจที่จะทำในด้านนี้ต่อบางวันที่จริงอ่ะการเป็นศิลปินนะครับมันมีวันที่แย่มากเหมือนกันเราแสดงไปคนดูอาจจะดูไม่ออกแต่เรารู้ตัวเองว่าวันนี้แสดงแย่มากอ่ะมันเสียความรู้สึกมากอะไรเงี้ยแต่คำพูดของทุกคนของยูเซอร์อะไรเงี้ยมันช่วยทำให้เรากลับมาดีได้แล้วพยายามต่อไปได้ก็ต้องขอบคุณยูเซอร์ทุกคนมากครับสุดท้าย5 คนที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นจนมาเป็น Proxy ได้จนถึงทุกวันนี้อยากบอกอะไรกับพวกเขาบ้างกับการที่จะเตรียมขึ้นคอนเสิร์ตละก็อยากบอกเพื่อนๆว่าสู้ๆครับปีนี้จะเหนื่อยกว่าทุกปีหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีกัน6 คนเราช่วยกันตลอดเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้หันมาครับอย่างน้อยมี5 คนที่ยืนอยู่ข้างหลังแล้วพร้อมซัพพอร์ตทุกคนเสมอรักนะจ๊ะ โอเคคือพี่ว่าพอได้คุยกับอองลีพี่รู้สึกว่าอองลีก็เป็นคนสุดทางประมาณหนึ่งหมายถึงว่าอยากทำก็จะทำให้สุดแต่ถ้าไม่ทำก็จะไม่ทำแต่ขอคิดอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวจะทำขอให้คอนเสิร์ตผ่านไปได้ด้วยดีใช่ขอให้ขายหมดขอให้เพิ่มรอบ ขอให้แฮปปี้แล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่จะไปดูด้วยที่คอนเสิร์ตนะครับโอเคขอให้คืนวันอาทิตย์เป็นคืนที่หลับฝันดีของอองลีแล้วก็ให้เช้าวันจันทร์เป็นวันที่สดใสเช่นกันขอบคุณที่มาพูดคุยกันวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับฝากด้วยครับ